น้องซีมาช่วยยายแกะถั่วไหมลูกเดี๋ยวนะคะคุณยายขออีกนิดค่ะบางครั้งเรามองข้ามสิ่งสำคัญตรงหน้ามือถือเราไปไหนนะน้องซีลองพักการเล่นมือถือดูบ้างสิจ๊ะ เห็นไหมน้องซีไม่ต้องมีมือถือก็หัวเราะได้จ้ะความสุขที่แท้จริงอยู่ใกล้ตัวเราเสมอบ างครั้งสิ่งสำคัญอยู่ใกล้ตัวไม่ใช่หน้าจอ